ตอนชอเชอจอจานชอชิมชอช้างซอโซชอกระเชอเอ๋คำว่าชอกระเชอหมายถึงอะไรนะชอเชอจ้ะไม่ใช่กระเชอคำว่าเชอมาจากคำในภาษาเขมรหมายถึงต้นไม้ในภาษาไทยใช้พยัญชนะตัวนี้ในคำไม่กี่คำและต้องอ่านว่าชอเชอไม่ใช่ชอกระเชอนะแต่ฉันเคยได้ยินคำว่ากระเชอนะอ๋อมีจ้ะแต่กระเชอคำนี้เขียนกอไก่รอเรือสระอะสระเอชอช้างออ่างเป็นคำเรียกภาชนะสารชนิดหนึ่งสำหรับใส่ของก้นเป็นสี่เหลี่ยมปากกลมก้าวแต้มเคยได้ยินสำนวนว่ากระเชอก้นรั่วไหมล่ะเคยได้ยินสิกระเชอก้นรั่วก็หมายถึงฟุ่มเฟือยเป็นสำนวนที่ใช้ตำหนิคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเชอหมายถึงต้นไม้พยัญชนะตัวที่12ในภาษาไทยต้องอ่านว่าชอเชอแล้วพบกันใหม่นะคะรู้รักภาษาไทย